ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าใหญ่ดีล่าครับครบเพลิง500ซีซีของเพื่อนสมาชิกครับเอามาทำระบบคือติดสมบูรณ์แล้วครับโอ้แสงแรงดีมากเลยครับนี่ครับเสียงลมเดินดีจังเลยครับแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอใช้งานได้ปกติแล้วครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับใครคิดแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ